อาการที่อาจจะเป็นโรคเบาจืดมีใครบ้างที่เป็นเม้นมาหน่อยนะคะ1รู้สึกว่าอ่อนเพลียเหมือนกับมันขาดน้ำอันที่หนึ่งนะอันที่สองรู้สึกงงกงเหมือนกับแบบหนังก็เหี่ยวนะแล้วก็จับตั้งได้อย่างเงี้ยและอันที่สามก็คือปัสสาวะลดที่นอนโอ้โหอันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสนะปัสสาวะลดที่นอนและอันที่สี่ก็คือกระหายน้ำบ่อยและนอกจากนั้นแล้วอันดับที่ห้าก็คือมีอาการปัสสาวะบ่อยแล้วก็ปัสสาวะมากแล้วก็ปัสสาวะถี่อันเนี้ยมีใครมีอาการอย่างนี้เดี๋ยวคอมเมนต์มานะแล้วก็เม้นต์มาเลย